ตันที่2-3 วิโอเคครับสวัสดีอยู่กันอีกแล้วกับผมหรือคิลเลอร์ทีวีแหละวันนี้เรามาเล่นกราเปียนะฮะซึ่งหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยเล่นนะฮะก็เกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะฮะไม่เข้าเป็นไรเข้าละแสดงว่าเมื่อกี้บั๊กไม่เหมือนเขานะเพราะว่าการลอกสไตล์คุณไม่เท่ไม่สไตล์ของตัวเองเทพอะผมอยากมีฟันของตัวเองนะฮะตอนนี้ไม่มีซื้อหนึ่งนะซึ่งค่อนข้างใหญ่อยู่แต่ว่าผมชอบต้องเข้าใจมันไม่ชอบ
ก็เอาไว้เป็นตรงนี้เบี้ยไปก็ไม่ดีนะฮะที่เก็บของตอนนี้เน็ตบ้านผมค่อนข้างแรงนะฮะเพราะว่าเน็ตมัน 4G อ่ะให้ทำไงเน็ตมัน 4G ต้องเข้าใจนะขึ้นยากเกินได้แล้วขึ้นไปเลยสักทีผมก็แนะนำให้ฟาร์มสูงนะที่กักเก็บเนี่ยไม่ใช่เล็กๆเท่าขี้ตามดนะฮะเอ้าผิดอันอีกแล้วตกยาวเลยกดยากชิบหายเลยแน่ไม่เข้าให้กูอีกแล้วไปขึ้นแล้วไม่เก่งเพราะผมก็แล้วนะไม่ได้มีความเก็บอะไรเลยนะฮะเอ้าเฟลเดี๋ยวผมทำตรงนี้เนี่ยคนเรามันก็ต้องแบบมีขี้เกียจขี้เกียจหาของนี่มันสะดวกขยันทำเก่งหมดเลยเก็บซื้อรอมูเวอร์ไปขายเลยขายได้30,000เลยช่วงนั้นเป็นช่วงราคาตลาดเองเก่งขายได้มันเป็นช่วงลดราคาเกิน15 นาทีนะ easy leave อ๋อเพื่อนผมเองแต่เป็นคนประเทศอื่นก็ของเต็มแป๊บนึงแล้วกันของเต็มบ่อยๆบางคนนะดูคลิปอันนี้ไม่ออกใช่ไหมล่ะคลิปอันนั้นอะแรงเจอร์กับ PB มันดูไม่ออกมองยากมากแต่ละคนก็มองไม่ออกนะฮะวางผิดแน่อะไรอีก
นี้รอเอ้าแล้วแต่มึงสิครับโอ้มันจะเอาไปทำอะไรผมรู้ดีรู้เสมอแหละรู้ใจรู้ไงมันจะเอาไปทำอะไรมันจะเอาไปทำเบอร์นั้นนะฮะแล้วก็แปลของนะบางอย่างมันก็ดีแต่บางอย่างมันก็ไม่ดีเป็นบางอย่างอะไรeasy liveมีเพจที่ยังเซิร์ฟเพจผมเองนะแต่ว่ามันไม่มีคนเข้านะคะมันก็เลยกลายเป็นเซิร์ฟเน่าไปเลยจริงๆอ่ะ easy live ตอนนั้นเข้าไปในเซิร์ฟบาร์ก็เลยกลายเป็นเงินไม่เฉยผมไม่พูดโอ้ easy oh my god easy board and easy ก็ทีนี้ก็เริ่มจากกันเรื่อยๆก็เรียบร้อยเป็นเพื่อนกันลังเลยอันสลันเฮโยถุยไม่ใช่เจนไม่ได้เลยพวกนี้ก็ดับเพชรอยู่นะแต่ว่าดับซีดโอเคซีดถ้าดับซีดจะดีไปนะแต่อันนี้มันไม่ค่อยดับนะเนี่ยเสริมการไว้อย่างดีเลยสร้างไว้อย่างดีแต่ไม่เคยมาใช้เท่าไหร่นะคนขี้เกียจนะผมก็เก็บการรู้จักเทศกาลเท่าที่เก็บได้นะครับเก็บได้เท่าไหร่ก็เก็บเท่านั้นแหละเนี่ยตกเทศกาลนี้ตอนแรกว่าจะอัพช่องอยู่ช่องผมมันของเยอะบางงานมันก็น่าทิ้งอ่ะแต่ว่ามันไอ้เสียดายเอาไว้เป็นที่ระลึกอันหนึ่งเนี่ยเก็บยากนะอันนี้ยากผมเก็บอยู่คือพูดง่ายผมใช้แนวทางของ easy นะฮีโร่แว็กเขาว่าเก่งนะฮีโร่แว็กเก่งนะเก่งฮีโร่แว็กเก่งถึงแม้จะไม่รวยเท่า easy นะแต่ว่าเขาเก่งนะฮะฮีโร่แว็กเนี่ยจะเป็นคนที่รัก VP มากนะฮะเซิร์ฟอันนี้โอโซนอะไรนะแบบให้คนมาตีกันแข่งขันแล้วของที่ฮีโร่แจกนะฮะเพราะว่าแจกของคนนั่นเองไม่กลับไปนะไม่ค่อยเทพเลยหรือว่าเป็นปรมาจารย์นะเก่งเรื่องสร้างเซิร์ฟ5-6 พาร์ทเสร็จไม่บางคนใช้4 พาร์ทบางคนมันก็เร่งสปีดไงสปีดคลิป14แล้วโอเคเจอกันพาร์ทหน้าฮะ